เราทำสวนเนี่ยก็เรียกว่าต้องพูดภาษาต้นไม้เป็นคืออ่านต้นไม้เป็นถ้าเราไม่มาวิเคราะห์เองทำเองเราก็ลดต้นทุนไม่ได้การให้น้ำครั้งแรกเนี่ยสำคัญที่สุดนี่มันมีเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์คือไปความชื้นในดินประมาณนี้บางคนใช้ตั้งครึ่งชีวิตเนาะบางคนใช้ทั้งชีวิตอ่ะก็ยังไม่เจอนะยังไม่เจอลูกแอร์เด็กรุ่นใหม่เนี่ยพร้อมที่จะรอ20 ปีไหวไหมถ้ามีคนถามว่าใช้สารแล้วต้นตายใช้สารแล้วน่ากลัวจริงไหมไม่จริงปีนี้เห็นบอกมีหลายคนนะที่มีปัญหาเยอะในเรื่องของหนามจีบในเรื่องของหนามแตกพี่ครับพูดตรงๆปีนี้ใครทำทุเรียนไม่มีน้ำจีบนี่ไม่ใช่ไม่ทุเรียนจันทร์ทุเรียนจันทร์ต้องหนามจีบหนามแตกไล่ทางดินปุ๋ยของพี่อ่ะปุ๋ยตัวคิวแมน639อ๋อ069หรือ639ตัวขยายพี่แอร์เอามาใช้แล้วเป็นไงบ้างครับเราตอบดีมากไม่มีแต่งเนาะเชิญเลยครับไม่พี่ไอตัวเนี้ยคือในความรู้สึกอันนี้ก็คนอื่นก็อาจจะไม่ทำไม่เหมือนเราแต่ของผมเองผมก็คิดผมเองว่าตัว639เนี่ยมันมีตัวอินทรีย์ถูกเลยครับมี OM เป็นอินทรีย์ที่ว่าช่วยเพราะพืชถ้าแรงเราไปใส่ปุ๋ยตัวเคมีมากๆกับพี่ก็ไม่กินไม่ตอบสนองมันก็เลยหันมาใช้639เนี่ยที่สำคัญคือมันมีอินทรีย์วัตถุจุดเด่นของมันจริงสูตรเนี่ยไม่สูงถ้าเราพูดไม่สูงแต่กินดีนะพี่แต่กินดีใช่ตอนนี้ทำสวนทุเรียนต้องมองมุมกลับใหม่แล้วพี่แล้วก็แรงๆเนาะตอนนั้นมีมาตรวจดินเนี่ยค่าที่นี่เป็นไงลองทวนกันดูของแอร์ตอนแรกที่เรามาเลยนะคะpH ดินน่าเป็นห่วงมาก3.0นะคะครั้งแรกเลยจริงๆใช่ค่ะเพราะจริงๆมาวันนั้นที่มิ้งมาตรวจเนี่ยพัฒนาขึ้นมา 5.0 แล้วผมวิเคราะห์ดินมาถามน้องดูตั้งนานแล้วเพราะว่าปัญหาของดินบ้านเราจริงๆเนี่ยอย่างที่ไอเห็นนี่แหละ1 pH ต่ำใช่pH ต่ำคนรู้จักปูนขาวรู้จักโดโลไมต์เขาแก้ได้ปัญหาเลยดีขึ้นเห็นไหมผมทำตั้งแต่ฮิมิกแฟนริกมาหมดแล้วถัดมาไอเนี้ยตัวนี้สำคัญผมถึงได้กล้าจับไอปุ๋ยเนี่ยผมให้ความสำคัญอินทรีย์สูงเพราะอะไรบ้านเราแอร์ผลออกมาเนี่ย PK แท้ว่าไม่ค่อยขาดไม่ใช่ไม่ขาดนะบางส่วนมีขาดจริงแต่ว่าเปอร์เซ็นต์น้อยมากซึ่งพอเรามาเก็บตัวเลขตรงกันเลยแต่ที่ขาดจริงๆคืออะไรอินทรีย์วัตถุใช่แล้วทุกคนก็จะตั้งคำถามว่าแล้วที่ฉันใส่ไปก่อนนะฉันใส่มากกว่าเคมีนะบางคนนะใส่เป็นกระสอบเลยแล้วคืออะไรผมก็บอกว่าเราต้องทำความเข้าใจกันใหม่นะว่าไอ้คำว่าปุ๋ยอินทรีย์กับอินทรีย์วัตถุเนี่ยคืออะไรเราต้องรู้ว่าคำว่าปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยข้างในเนี่ยมีอินทรีย์วัตถุเท่าไหร่ถ้าเราใช้คำว่าปุ๋ยอินทรีย์100%เมื่อไหร่เนี่ยคุณจะต้องมีเลขทะเบียนกำกับว่าต้องมีอินทรีย์วัตถุเท่าไหร่ 100%แต่ถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์มาตรฐานทั่วไปเนี่ยควรจะมีค่า 20%ใช่แค่นั้นเองต่ำกว่า22ใช่ไม่ต่ำกว่า20แค่นั้นเองแต่ถ้าเกินขึ้นมาได้ไม่ได้เนี่ยทีเนี้ยลองดูสิ1 กิโลมี OM แค่2 ขีดเพราะมัน 20% ถูกไหมบางคนไม่เข้าใจไงฉันใส่ไปกิโลเข้าใจว่าฉันอะไรให้ปุ๋ยอินทรีย์ไป100ให้อินทรีย์วัตถุ100ผมเลยมองเข้าใจไงว่าค่าอินทรีย์วัตถุถึงออกมาค่อนข้างจะไม่สูงแต่ของแอร์ดีโอเคใช่แต่พีกับคิวก็ยังสูงเหมือนเดิมที่เราตรวจอันนี้แอร์มาถูกทางแล้วถ้าเลือกใช้พวกเคมีอินทรีย์นะแคลเซียมปานกลางค่ะจริงแล้วว่าไอ้639ที่ผมใส่มันมีตัวเนี่ยพี่มันจะเป็นตัวมีแคลเซียมนะจากไอ้กระดูกสัตว์ใช่ครับใช่มันได้โดยระยะของมันเลยเพราะมันมาจากกระดูกของสัตว์ในปุ๋ยเขามีอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยจริงไม่เหมือนจริงเราก็ต้องคิดอะ2 คนนะเนี่ยว่ามันคุยมาเหมือนบริษัทคิวแม็กเอาอะไรประหลาดมาให้ชาวสวนใช้นะใช่ไม่เหมือนชาวบ้านหลายอย่างพี่เอาแค่ผมเอาปัญหาปีก่อนเนาะปีก่อนปีที่แล้วหน่อยตัวตรวจโรคDTK ตัวตรวจโรคจากเกาหลีฟิวเซเรียมให้ใช่อันนี้ก็คือก้าวกระโดดไปจากบริษัทอื่นก็หลายขั้นนั่นแหละพี่อันนี้ผมกล้าพูดเพราะว่ามันก้าวกระโดดไปที่ถามว่าก็ทำได้ยังไงคิดได้ยังไงผมยังอึ้งที่บอกไงว่าว่าเพราะผมคิดอย่างนี้ว่าเอาปัญหาเนี่ยไปหาสินค้ามาเพราะปัญหาก็คือเห็นเนี่ยเราไม่สามารถวิเคราะห์ด้วยสายตาได้ทั้งหมดเรื่องไฟท็อปอาจจะใกล้เคียงแต่ฟิวเตอร์เรียมเป็นของใหม่เพราะผมไปเจอเห็นเนี่ยไปหานะพอเจอตัวเครื่องมือตัวนี้เกาหลีเขาใช้กันระดับโลกนะของอเมริกามันแพงเราเอื้อมไม่ถึงก็เลยไปเอาของเกาหลีมาหมายงั้นก็ได้แต่เขาเรียกอะไรได้แต่นางชานกันผมคาดว่านะครับผมคาดว่านะครับเนี่ยนั่นไง
มันส่วนใหญ่ก็เดากัน ใช่ แต่จัดยา ครับ ไอ้ตัวนั้นอ่ะ คือพูดง่ายๆในแถบเนี้ย ครับ ไม่มีเขาเรียกการทูบนะภาษาชาว ใช่ บ้านเราก็เรียกภาษา ใช่ ท้อง ครับ ถิ่นเรียกว่าการทูบ กิ่งแห้ง เนี่ยไอ้ ใช่ การ ครับ ทูบเนี่ยโอ้ยมันเป็นเนี่ยเป็นตัดลูกเสร็จแสดงว่ามันนู่นนี่นั่นคือไม่ได้มาตรวจพอไม่มาตรวจการทูบมาจากสาเหตุจากอีฟูซิเลียม พร้อมเจ็บทุกปี ครับ เขาจะปล่อยใบตอนหน้าแล้งเขาจะรับใบอ่อนก่อนใช่ไหมพี่ ครับ รับอ่อนเสร็จปั๊บเขาก็จะปล่อยใบพอ ครับ ปล่อยใบก็เหลือไอ้ตัวไอ้นั่นก็มาเขาเรียกว่ามันมีผู้ต้องหาอะไรตัว ครับ ตัวไอ้เพี้ยกระโดด เรียกว่าจะ เพี้ยกระจันทร์ใช่ ก็มากินก่อนกิน ใช่ ใบ ครับ อ่อนเนี่ย ครับ กินใบอ่อนลวก ครับ ลวกเสร็จไอ้เชื้อไม่ มัน ผม ก็ ไม่ทราบว่าจาก ครับ ปากทำลายหรือว่า ครับ ไอ้เชื้อเนี่ยมันจะเข้า ครับ พอเข้าผสม ครับ ปั๊บ ครับ กิน แห้ง เนี่ย ครับ อืม ยิ่งตามหลักไอ้พวกฟิวซาเลียมเนาะมันก็จะเดินทางจากระบบรากเนาะ อ่า จุดใหญ่ที่สุดของมันเนี่ยอยู่ในดิน ครับ นั้นถ้าแอร์เข้าใจวิธีการของทางคิวแมงเนี่ยสังเกตไม่อะไรก็ก็ดิน อืม เพราะเราก็ศึกษาว่าให้นึกถึงยุงอะนะครับ เวลายุงเข้าบ้านเนี่ยเราฉีดไบคอนเนี่ย อืม อีก2-3 วันพอรีบไบคอนหายยุงมาอีก อ่า ในแหล่งน้ำไง ใช่ เพราะเหมือนกันเนี่ยเราเห็นนะกิ่งแห้ง ครับ ๆเน้นฉีดอย่างเดียวอะเอาไม่อยู่มันต้อง อืม ทำความสะอาดข้างล่าง ครับ ฆ่าเชื้อ ครับ แล้วก็ทำให้ดินดี พูดง่ายๆว่าทำหลงทางมาประมาณ3-40 ปี หลงตรงไหนพี่ หลงตรงที่ว่าเรานึกว่าต้นไม้มันจะต้องกินปุ๋ยสูตรนู้นนี่ให้มากขนาดนั้นเลยเป็นต้องการปุ๋ยมากนั้นทำจริง ๆ แล้วพอเราหันมาปรับ ครับ เขาไม่ได้ต้องการปุ๋ยถึงไหนแบบที่พี่ว่าคือในดินมันก็มีอยู่แล้วอ่ะ ก็อย่างที่ผมเข้าใจนะว่าส่วนหนึ่งอะสมัยก่อนเนี่ยเราอะยังไม่มีเครื่องมือที่ช่วยเรา ครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยพอเรามีเนี่ยผมเชื่อว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นแนวทางที่ถูกต้อง คือคนที่ไม่รู้อะจะได้รู้ ครับ นะเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรมาอ้างอิงไงที่บอกให้คนใช้สูตรนั้นสูตรนี้ อืม แต่ถ้าเมื่อไหร่เรารู้ว่าดินเนาะในแปลงเราเนี่ยอะไรที่มันเยอะ ผมบอกอะไรที่เยอะเนี่ยไม่ใช่คุณไม่ใส่นะ คุณใส่น้อยลงได้ไหม ค่ะได้ ได้นี่คือการลดต้นทุน ครับ อะไรที่มันขาดคุณเคยใส่น้อย คุณต้องเพิ่มได้ไหมได้ เพราะอะไรแสดงว่ามันไม่พอไง ครับ อะไรที่ไม่พอควรเติม อืม อะไรที่มันเกินควรจะ ควร ลด ลด แต่ไม่ใช่ไม่ใส่นะครับ ใส่ต้องใส่ ต้องใส่ แล้วก็ ครับ ได้ คล้ายๆโลก ครับ แค่แรกล่ะ ครับ ในไอ้พวกโซเชียลเนาะ ครับ บรรดาอาจารย์ที่ ครับ มีชื่อต่างๆ ก็หัน ครับ มาเล่นสุดต่ำกันแล้ว ผมว่าน่าจะถึงเวลา อ่า ถึงเวลาก็คืออย่างที่บอกว่า ผมมีโอกาสได้คุยกับระดับเขาเรียกอะไรเป็นอาจารย์เลยนะ เรื่องของทางดินโดยเฉพาะเนี่ยเขาทำเรื่องนี้มาเป็น20-30 ปี ผมก็แสดงความคิดเห็นว่าอาจารย์บางอย่างเนี่ยเราจะบอกว่าเกษตรกรไม่เชื่อเราไม่ได้นะอาจารย์ ครับ ผมพูดอย่างนี้เลยนะเพราะอะไรป่ะเพราะเกษตรกรเขาไม่รู้ไง อ่า เราจะไปบอกว่าเขาไม่เชื่อเขาไม่เชื่อเรา ครับ เหตุผลคือเขาไม่รู้ แล้วสิ่งที่เขาไม่รู้เนี่ยอาจารย์บอกว่าพออาจารย์บอกเขาต้องเชื่อไหมอ้าวแล้วอะไรเป็นตัวพิสูจน์อ่ะ อ่า ถูกไหมอะไรเป็นตัวพิสูจน์ ผมเลยบอกว่าณวันนี้มีละ ผมบอกอาจารย์เลยนะอาจารย์ที่แนะนำไปว่า PK ในดินมีเยอะแล้วเนี่ยคุณไม่ต้องใส่เยอะเครื่องมือวัด อืม ต้องวัดให้เขาเห็น ใช่ สิว่า คุณใส่ไปน้อยลงกว่าเดิม หรือคุณไม่ต้องใส่เนี่ย แต่ค่ามันยังไม่หาย สมัยนี้ผมถามว่าทำสวน ครับ แตกต่างจากอดีตมากไหมพี่ คนละ เรา เรื่ จะ อง ถามว่านี่แหละมาก คนละเรื่องนะพี่เขาดินฟ้าอากาศเป็นตัวแปรหมด โอ้โหในเรื่องจริง ผมเอง ตัวเนี้ยเราต้อง ครับ ตามดินฟ้าอากาศให้ ครับ ทันคือโลกมันจะหมุนไปทางไหนพวกนี้อากาศเรดาร์บอกว่าฝนจะมา ครับ เราควรจะทำไง ครับ อีก2 วันหนาวจะมา ครับ เราควรจะทำไง ครับ เนี่ยพี่มันทำสวนแถวนี้ต้องบันทึกหรือว่าต้อง อืม เป็นคนแบบรุ่นเก่า มีข้อมูล เป็นคนรุ่นเก่าแบบผมไม่ได้แล้ว อืม ผมก็ต้องอัปเดตให้เป็นคนรุ่นใหม่ นี่ไม่น่าจะใช่คนรุ่นเก่า กำลังจะชมเลยว่าหายากนะ คนที่ทำสวนนานๆ แล้วก็เปิดรับที่ผมบอกว่าหลายท่านเลยนะ พอมีประสบการณ์แล้วเนี่ยบางทีการเปิดรับตรงนี้อาจจะน้อยเพราะว่าไอ้ที่ทำมาประสบความสำเร็จ ครับ แต่ถ้ามีคนรุ่นอย่างเนี้ยกล้าที่จะทดลองใช้จะเป็นประโยชน์กับเด็กรุ่นใหม่ ครับ เพราะถือว่าคนที่มีประสบการณ์รู้จักที่ประยุกต์อย่างเนี้ยเอาเครื่องมือมาใช้ ครับ แล้วเด็กรุ่นใหม่ลูกหลานในบ้านจะได้เรียนรู้ตรงนี้เกิดการยอมรับ อืม ผมเชื่อว่าเอาละประสบการณ์มีความสัมพันธ์จำเป็น ก็เนี่ย แต่การเปิดรับเนี่ยก็สำคัญอย่างนี้ก็เหมือนกับเป็นตัวอย่างอย่าง ผมก็พยายามว่า ครับ อัปเดตข้อมูล ครับ อัปเดตข้อมูลเราแล้วก็อัปเดตข้อมูลก้า ครับ ลูก ครับ ให้ลูกๆเขามาเรียนรู้มันได้เปรียบ ครับ ไปด้วยกัน เราไปปิดกั้นกันไม่ได้เรา อืม คนรุ่นใหม่เขาเรา ครับ ไวกว่าเรา ครับเรื่องเป็นไงขอความรู้เพิ่มเติมหน่อยว่าเนี่ยอย่างเกียร์แอร์เนี่ยเอาไว้ตรวจ
เทนซิลเตอร์มาใช้เนี่ยฟังจากอาจารย์เจตเรื่องตัวเลขต่างๆเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์ได้จริงยังไงบ้างอันนี้ถามว่าถ้าตัวเลขเขาขึ้นตามนาทีประสบการณ์ผมตอนที่ว่าไปประชุมจากการกักศพครั้งแรกเลยพี่อุณหภูมิที่ว่าลงไป70ตัวเลขความตึง ตัวต่ำตัวต่ำ70-75นี่สามารถให้น้ำออกไหมออกจริงอันนี้จริงครับยอมรับว่าจริงตัวลึกนะเขามีตัวเลขตัวตื้นกับตัวลึกนะเฮียนะตัวลึกนี่ที่ประมาณ70 กว่า75คือเงี้ยพี่หมายถึงว่าชาวสวนเราเนี่ยการให้น้ำครั้งแรกเนี่ยสำคัญที่สุดตอนกระแทกใช่ไหมใช่เรียกกระแทกน้ำพี่ว่ามันเหมือนว่าเรากักโซถ้าเราใช้สายตาเราก็จะมองเลยมันเป็นไงแต่นี่เราไม่สามารถนี่มันมีเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์คือไปดินไหนไหมความชื้นในดินประมาณนี้ใช่ครับถามว่าได้ผลไหมบางคนเขาก็เถียงคนละอย่างแต่ว่าผมว่าอันนี้แม่นยำไม่แม่นยำได้ไหมเพราะเราเจอตัวเราเองที่ว่าเราให้ไปมันออกอะอย่างนี้ถ้าย้อนไปก่อนเจอเครื่องมือเนี่ยแอร์ใช้วิธีกักโศกทำดอกยังไงคือหมายถึงว่าเนี่ยสมมติเราแรงนะครับแรงนี่เราก็จะดูว่าแรงกี่วันใบเป็นไงมั่งใบในครับโซกี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะอ่านน้ำใช่ไหมแอร์มีประสบการณ์ถ้ากล้าพูดว่าแม่นยำโดยประสบการณ์ตัวเองไม่ใช่เครื่องมือเนี่ยคิดว่าย้อนไปกี่ปีผมเชื่อว่าตอนใหม่ๆเนี่ยลองผิดลองถูกใช่แต่หลังจากนั้นกี่ปีที่ว่าใช้วิธีว่าดูด้วยสายตาแล้วสามารถจะกำหนดการให้น้ำได้เนี่ยใช้เวลากี่ปีตั้งแต่เริ่มทำสวนมาโอ้ย20-30 ปีพี่ทำมาเนี่ยมันไม่ใช่น้อยๆแล้วนะนี่ไงนี่คือปัญหาที่ว่าทำไมผมถึงสนใจเครื่องมือเพราะตรงนี้ไงบางคนใช้ทั้งครึ่งชีวิตเนาะบางคนใช้ทั้งชีวิตอ่ะก็ยังไม่เจอนะยังไม่เจอ20-30 ปีถามว่าลูกแอร์เด็กรุ่นใหม่เนี่ยพร้อมที่จะรอ20 ปีไหวไหมคิดว่ารอไหวไหมผมว่าตอนนี้ดินฟ้าอากาศมันเปลี่ยนแปลงลงแล้วใช่แล้วบางคนหมายถึงว่ามีปัญหาอีกกักมากกักน้อยพี่ครับใช่พอให้ไปในใบร่วงไปมาครึ่งต้นเปล่าเลยร่วงเปล่าเลยเสียงดังเลยแล้วให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่โชยเท่าไหร่เราแบบโชยต้องโชยก่อนนะถึงจะทำเลี้ยงแอร์ดูละเอียดเยอะขนาดนี้ถามว่าแล้วอย่างผมสนใจมาทำสดผมฟังที่ผมก็ถอดใจแล้วนึกออกไหมมีโชยด้วยเหรอแล้วให้กี่ลิตรให้กี่นาทีให้เท่าไหร่เขาไม่ได้จับเป็นลิตรพี่เขาจะสมมติว่าโชยสมมติว่าปกติเราให้น้ำประมาณ30-40แม่แล้วโชยก็ประมาณ10 นาที10 นาทีโชยและโชยให้ความชื้นถามนี่ไอ้คำว่าโชยเนี่ยไอ้คำว่า10 กว่านาทีเนี่ยมีกฎตายตัวไหมว่าเป๊ะเลย10 นาทีพอหรือว่าต้องดูใบอีกต้องดูไอ้คำว่าโชยก็ต้องดูใบอีกมันคือมันต้องอาศัยประสบการณ์นะพี่นั่นน่ะสิทำสวนต้องอาศัยประสบการณ์หมดเลยพี่อาศัยประสบการณ์จากแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกอ่ะบางคนที่ผมว่างานบางคนก็โชคดีบางคนไม่โชคดีมันไม่มีบรรทัดฐานเลยทำสวนแบบว่ามันจังหวะมันไม่ตรงกันเพราะพี่ว่าบางคนอ่ะสวนทุเรียนอ่ะทำไมบางคนทำดอกอ่ะทำไมบางคนทำไม่ดอกอ่ะทั้งที่ก็ปัจจัยโพนเหมือนกันถามความรู้นะถ้าไม่มีเครื่องเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยย้อนไปจำได้เนี่ยเฉลี่ยเนี่ยกับโศกกี่วันนะแปลงเนี้ยอย่างน้อยต้องเป็น10 วันถึง2 อาทิตย์อย่างน้อย2 อาทิตย์แล้วก็โดยประสบการณ์ที่ผ่านมาก่อนเจอเครื่องมือพอ2 อาทิตย์โดยประมาณนะ10 ถึง 14 วันเนี่ยต้องโชยน้ำสักครั้งหนึ่งต้องจากเคยใช้30-40 นาทีก็เหลือ10 กว่านาทีแล้วหลังจากนั้นให้น้ำยังไงถึงจะได้ดอกดีๆส่วนใหญ่มันก็ให้แล้วก็จะดูว่ากลุ่มตามาไหมต้องไปดูกลุ่มตาอีกกลุ่มตาที่ว่าท้องกิ่งไม่ต้องไปไหนเลยพี่ดังนั้นเขาเรียกแบบเหมือนลูกอ่อนอ่ะไม่ต้องไปไหนเลยไม่ต้องไปไหนเฝ้าเลยใช่ต้องคอยดูทำไมถึงกล้าตัดสินใจเชื่อไอ้ตัวปักวันนี้เขาร้องเพราะไอ้ถ้าพลาดนี่คือมีคนนั่งขำเลยนะก็ใช่จริงไหมใช่เพราะเราก็เอาแล้ววะไหนลองดูแล้วอ่ะก็ตามคำที่เขานั่นไหมกล้านะกล้ากี่ต้นเนี่ยลองกี่ต้นทั้งแปลงเลยทั้งแปลงกี่ร้อยต้นอันนี้500แล้วถ้าไม่ได้ดอกนี้ทำไงคิดว่าสมมตินะพูดขำๆนะแปลงถ้ามันไม่เป็นเหมือนวันนี้วันนั้นน่ะควรจะไป12 วันเลยไปให้วันที่10มันก็อันมุดาเราให้น้ำครั้งนี้ไปเนี่ยครับถ้าเรามุดาถ้ามองอะไรยังไม่เห็นถ้าเรามองในระยะที่ว่า75มันยังไม่ได้ผลแล้วเราก็แทกไปเนี่ยมันยังมีโอกาสแก้แล้วก็กัดต่อไปอีกได้แต่นี่พอนั้นปั๊บเขาพัฒนาเราเห็นเราก็เลยเกิดความมั่นใจว่าอีกสักวัน2 วันถ้าเราปล่อยไว้ไม่ใช้เครื่องมือมันก็ต้องมาตามแล้วก็
ของอ้อมเขาไอ้ที่ ครับ แปลงชันกรรมอ่ะ อ๋อนั่นลูกสาว คือตอน ครับ แรกอันนั้น ครับ อะสมมติว่าวันเนี้ย74ละ ครับ แล้วก็หนูบอกว่าจริง ครับ ๆให้น้ำวันนี้ได้แล้ว ครับ แต่ว่าเราอะยังไม่ให้น้ำ ครับ เราไม่ให้น้ำพรุ่งนี้ขึ้นไป80 อ่ะ แล้วทีนี้ใบอะค่ะ จะเหลือง แสดอาการเลย อาการ ใช่ อืม นั่นแหละสิ แล้วอันนั้นก็คือเป็นแปลงรองค่ะที่แบบโอ้โห อืม มันคือ ไอ้นั้นก็คือตั้งใจลอง อันนั้นคือ ตั้งใจไหม ตั้งใจ ก็ ตั้งใจ คือสองแปลงเลยคือ ตั้งใจ คือตั้งใจเปรียบว่าเราลองแปลงนี้แล้วก็ลองคือผมถึงว่าไงผมถึงกล้าที่ว่าผมกล้าที่ผมพูดตรงเนี้ย ครับ เพราะแปลงนี้ผมก็ออก อืม ไอ้แปลงของลูกสาวเขาก็ออก คือเราก็ถึงว่าไอ้การคำนวณของ เครื่องมือ ทางวิทยาศาสตร์ ข ข อ อง ง อาจารย์ เครื่องมือเนี่ยโอเค ครับ เนี่ย อันนิดนึงครับ แล้วก็ให้น้ำเท่าไหร่ครับจำได้ไหมว่า ผมให้40 นาที สินที่ถ้านับ คือปริมาณ คำนวณ พันลิตร พันลิตร อะ เอาพันลิตรเป็น เรามาคำนวณ ก็ตามที่อาจารย์ว่าเลยเหมือนกัน ครับ ก็ตรงเลย ที่นี่มีปัญหาเรื่องน้ำไหมเหรอ ก็ที่จริงๆมัน ครับ ก็ถามว่าทางแหล่งน้ำธรรมชาติมีไม่มี ครับ แต่นี้เราก็อาศัยน้ำใต้ดิน อ๋อใช่ น้ำใต้ดินช่วย ตัวนี้นอกจากใช้ในเรื่องการกักโศกอะแอร์มองว่าประโยชน์ที่จะใช้การให้น้ำเนี่ยระยะอื่นอีกไหมคิดว่ายังไง จำเป็น ดีค นะ รับ พี่ ครับ จำเป็นว่าน้ำเราให้เพียงพอไหม ครับ ไม่เพียงพอไหมเนี่ยมัน ครับ ก็มีส่วน ครับครับ มีส่วน ครับ น้ำนาดิน ครับ มันลงไปถึงขนาดไหนมันจะลงไปถึงขนาดไหน ปีนี้เห็นบอกมีหลายคนนะที่มีปัญหาเยอะในเรื่องของหนามจีบในเรื่องของหนามแตก ที่สวนเป็นไงบ้างครับเจอไหมครับ พี่ ครับ พูดตรงๆ ปีนี้ใครทำทุเรียนไม่มีน้ำจีบนี่ไม่ใช่ไม่ ไม่ใช่ทุเรียนจันทร์ ไม่ใช่ทุเรียน ทุเรียนจันทร์ต้องหนามจีบหนามแตก แล้วพี่ว่าต้องขอบคุณน้ำจีบอีกครับพี่ ครับไปขายประเทศนอกขายดีมาก อืม เพราะน้ำจีบจะตัดแก่ไงพี่ ใช่เพราะตอนนี้ผมว่าดีแล้วก็อาจจะใช้คำว่าพลิกวิกฤตโดยการถ้าเมื่อก่อนน้ำจีบนี่คือโอ้โห โอ้ลง แต่เดี๋ยวนี้ก็บอกจีบต้องไปจีน จีบต้องไปจีน ใช่ คนไทยไม่ได้กิน ครับอันเนี้ยมันก็ จีบต้องไปจีน ผมว่า ครับ ใครก็ทาง ครับ ทางผู้ส่งออกเนาะเขาก็เรียนรู้ว่า อืม คือจีบไม่ใช่อุปสรรค ขอให้เราพิสูจน์ได้ว่ากรีดเนื้อออกมาแล้วเนื้อมันดี ดี อืม เนี่ยเนื้อดีคือเนื้อแก่เนื้อเข้าไปได้ แล้วในความคิดของแอร์เนี่ย แยกเลยก็ได้นะคิดว่าหนามจีบเนี่ยสาเหตุหลักน่าจะเกิดจากอะไรประสบการณ์เลยครับ พี่ ครับ มันมีผู้ต้องหา ผู้ต้องหา คือเพี้ยไฟ แมลงคือเพลี้ยไฟ ครับ อ่า ผู้ต้องหาเดียวหรือมีหลายคน มี คาดว่า แต่ว่าชาวสวนจริงๆ แล้วมัน ครับ ยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ ครับ หรือบางทียาก็ใช้ยาอย่างดีแล้วนะพี่ก็พ่นไปมันก็เหมือนกัน น่าคิดเนี่ย ใช่ไหมพี่ แล้วจริงๆนะข้อมูลนะไอ้นี้ยังไม่มีสรุปเป็นวิชาการแต่ว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันเนี่ยเขาบอกว่าหนามจีบปีนี้โดยประมาณนั้น70-80% ถึงใช่พี่จริง แล้วทำไมมันถึงได้เยอะขนาดนี้ นั่นแหละ แล้วแอร์พูดตรงอย่างก็คือมีคำถามเหมือนกันว่า ใช้คำว่าคนเซียนๆในการใช้ยาทำไมยังเป็นหนามจีบแล้วยาดีๆสลับแล้วสลับอีก ใช่ ทำไมยังเป็น ใช่ น่าคิดนะ ผมก็ว่าเนี่ยมันน่าคิดว่าถ้าตกลงสรุปคือ นี่สิคิดว่า เป็นที่อากาศ ถ้าต้องบอกผู้ต้องหาที่หนึ่งคือเพลี้ยไฟอันนี้ เพลี้ยไฟ มันเป็นอยู่แล้ว เขาโดน แต่ถ้าลำพังเพลี้ยไฟผู้ต้องหานี่มันไม่เก่งขนาดนี้มันไม่เก่งขนาดเร่ง พี่ผมถามว่า จันทบุรีทั้งภาค ในจันทบุรีอ่ะ ตะวันออกทั้งภาค ทั้งภาคเนี่ย ใช่ครับ ทำสวนนั้นทำกันไม่เป็นเลย นั่นไง ใช่ไหม ใช่นี่คือ มัมี คำถาม โปรทั้ง มีคน เลย แย้ง ใช่ไหม ใช่มีคนแย้งเลยว่า โมโปรทั้งนั้นเลยที่ทำกันเนี่ย ใช่ ทำไมคือถามว่าเขาใช้ยาเป็นไหมเขาก็ใช้ยาเป็นทุก แล้ว ปี ใช้เก่งด้วย ใช้เก่ง ใช่แล้วก็ยาดีด้วย แล้วทำไมมันเป็นหัวจีบแบบพี่ พัดเรามาแลกเปลี่ยนอย่างนี้วิเคราะห์ดีกว่านะใช่ว่าวิเคราะห์หนึ่งก็คือผู้ต้องหาที่หนึ่งเพลี้ยไฟเอาละยอมรับสองอากาศมองยังไงเรื่องอากาศ พอมันหนาวมันร้อนจังหวะดอกมันบานนะพี่ต้องดอกบานน่ะ อากาศยังไงแอร์พูดถูกแต่เนื่องจากว่าเราไม่มีการเก็บข้อมูลในเรื่องของอุณหภูมิ ใช่ ถ้าใครเก็บข้อมูลเนี่ย ใช่ ลองมาดูว่าในช่วง ครับ อย่างนี้ให้เรานึกถึงว่าความเป็นจริงเราย้อนนิดนึงว่า เวลาดอกมันผสม ครับ มันจะมีเขาเรียกหมวก ใช่ ปีนี้ข้อสังเกตคือใครปล่อยให้หมวกเนี่ยคามันเหนียวไง อากาศร้อนการให้น้ำเนี่ยไม่เสมอความชื้นไม่พอเนี่ยหมวกมันจะเหนียวกว่าปกติให้นึกถึงว่าหมวกพอมันเหนียวเนี่ยมันเป็นที่อยู่หลบของเปลี้ยไฟหนึ่งนะสองก็คือหมวกนี่มันเป็นตัวอะไรบีบหนามตรงเนี้ยไม่ให้ขยายเป็นไปได้ไหมวิเคราะห์เป็นไปได้ไหมมีความเป็นไปได้ไหม วิเคราะห์มันก็มีเขาบอกว่าบางตัวก็เอาพอดอกบานปั๊บสองสามวันเขาจะเอาขาดกลางอีก ครับ ขาดกลางดอกให้หลุดหมดเลย หลุดไหม หลุด แล้วดีขึ้นไหม มันเหมือนเดิม ครับ ต้องหาข้อมูลพี่ว่าไอ้ตัวนี้คือจริงๆแล้วคือใคร
เพราะปีหน้าเราต้องประจนอีกใช่ไหมเพราะลำพังเพี้ยไฟไม่น่าจะใช่ผู้ต้องหาเดียวละน่าจะมี2-3คือใครคือใครเนี่ยแล้วมันเนี่ยปีนี้เสียหายกันเยอะนะพี่ครับใช่แต่นี่ว่าคือโอเคผู้ส่งออกเขารับได้ เพราะมันเยอะเกินถ้าน้อยๆเนี่ยเรียบร้อยพี่จะไปเอาตัวไหนตัวเปียป่ะก็ไม่มีใครไม่จีบอ่ะถ้ามีไม่จีบไม่มีทุเรียนส่งอ่ะเขาบอกถ้าจีบต้องไปจีนนี่ว่ามันหมายถึงว่าปลายทางโอเคเขาเริ่มไม่ซีเรียสแล้วเขาเริ่มคือรับได้ดีไม่ดีต่อไปถ้าไม่จีบนี่ไม่ใช่ของแท้เนี่ยผมบอกว่าคุณกันเล่นๆเนาะสนุกว่าแต่เดี๋ยวปีหน้าจะเกิดว่าปลายทางเขาต้องการจีบแล้วเราจะทำไงทำได้จีบน่าสนใจเพราะอะไรทุกคนปีนี้ทุกคนบอกว่าทุเรียนไทยปีนี้เนื้อดีใช่ไหมเพราะเราไม่เจอฝนมันอากาศแห้งเนื้อมันอร่อยเพราะที่ว่าทุกคนลงเป้าหมายที่เพี้ยไฟเพี้ยไฟแต่บางแปลงเพี้ยไฟดอกนี่เต็มเลยพี่ดำแต่ไม่เป็นหัวจีบก็น่าส่วนข้างเคียงครับและอีกสวนข้างเคียงไม่มีเลยไม่มีตัวพอดอกบานมาเป็นหัวจีบเนี่ยแล้วพี่จะโทษแม่ผู้ต้องหาถูกโทษมันถูกตัวหรือเปล่าเนี่ยคือเราทำสวนเนี่ยเขาเรียกว่าต้องปลูกภาษาต้นไม้เป็นคืออ่านต้นไม้เป็นแต่เมื่อเรามองไปเนี่ยใบก็เป็นโรคไหมก็ยังสดใสไหมก็สดชื่นไหมเนี่ยถ้าเราไม่มาวิเคราะห์เองทำเองเราก็ลดต้นทุนไม่ได้เดี๋ยวแอร์เชื่อในเรื่องของอากาศแปรปรวนมากน้อยขนาดไหนมีประสบการณ์ที่ว่าทำสวนทุเรียนมาเนี่ยผมก็เริ่มทำกระเพาะประตังงาจากออกเรียนป .7 เมื่อก่อนมันง่ายมากพี่เลยพอเดือนตุลาพฤศจิกาเนี่ยแรงพอเรากักเลยอากาศก็หนาวเขาจะเป็นหนาวของเขาเองเขาเป็นก็ไปเลยพี่เขาจะหนาวเริ่มจากพฤศจิกาก็หนาวยาวไปเลยเขาปักตัวเขาเองแล้วก็กักตัวได้แม้แต่กักต้นไม้สัก10 วัน 15 วันแล้วแต่พอกักเสร็จพอเริ่มอาการใบสลดแล้วก็แทกน้ำไปดอกเขาก็ออกมาเป็นตามสเต็ปเลยพี่คือที่พูดมาเนี่ยคืออากาศไม่แฝงอากาศไม่แปรปรวนเหมือนไม่แบบนี้แอร์มันความรู้สึกว่าทุเรียนทำยากกี่ปีมาได้ถ้าย้อนไปได้ประมาณ 4-5 ปีเนี่ย4-5 ปีหลังนี่เอง 4-5 ปีถือว่าไม่ได้นานมากไม่ได้นานมากเมื่อก่อนคือพูดง่ายๆพี่ว่าดินฟ้าอากาศมาก่อนคือมันไปตามธรรมชาติสะสมอาหารสะสมต้นให้พร้อมพอปลายกระตุ้นน้ำกระตุ้นไหลออกดอกกันแล้วเขาก็ทำเป็นสเต็ปนั้นแต่ในนี้ต้องใช้ตัวช่วยใช้ภาษาแพ็คโคใช้แพ็คโคมากี่ปีแล้วครับที่สวนก็ 4-5 ปีแล้วเพิ่ง 4-5 ปีเพราะไม่ใช้ไม่ออกพี่ทำไมเมื่อก่อนไม่ใช้จริงๆแพ็คโคเข้ามาเมืองไทย30 กว่าปีแล้วก็พี่มาก่อนหน้าน่ะผมว่าไงดินฟ้าอากาศมันไม่แปรเปลี่ยนไงก็ผมก็จะไปใช้ทำไมพี่ก็ผมก็กักน้ำครับเข้าใจแล้วก็คือเอาแพ็คโคมาช่วยในเรื่องของดินฟ้าอากาศฝืนธรรมชาตินะพี่ฝืนตรงแพ็คโคเนี่ยไปฝืนธรรมชาติถ้ามีคนถามว่าใช้สารแล้วต้นตายใช้สารแล้วน่ากลัวจริงไหมไม่จริงอันนี้คำตอบได้ไหมจะฝากบอกคนที่กลัวตรงนี้ยังไงดี มีคนกลัวเยอะแต่ผมเองมองว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเราปล่อยตามธรรมชาติมันไม่แน่นอนเนี่ยเราไม่ไปช่วยเขาเนี่ยความแม่นยำความแน่นอนในเรื่องผลผลิตเราจะเสียหายพี่ของยาไม่ว่ายากินยาคนยาพืชยาอะไรทั้งหลายมันมีดีแล้วก็มีโทษมีคุณมีโทษใช่ไหมแต่เรารู้จักใช้ไหมล่ะแพ็คโคไม่ใช่เป็นอาชญากรที่น่ากลัวที่ว่าเป็นทำให้พืชเกิดโรคไม่ใช่เกิดโรคของเราที่แท้จริงคือดินเป็นกรดเราอย่าไปหลงทางใช่ไหมเราจะไปหลงทางโอ้ยทำแพ็คโคก็ตายผมถามไม่ทำแพ็คโคเลยก็ตายพี่ว่าใช่ป่ะจริงก็มีหลายคนยังกลัวใช่ไหมยังกลัวแต่ผมบอกว่าถ้าแพ็คโคทำให้ทุเรียนตายป่านนี้ทุเรียนบางจันเนี่ยคงจะหมดไปหมดแล้วภาคตะวันออกก็ไม่มีแล้วใช่ไหมทุเรียนแต่ว่าตรงกันข้ามว่าไอ้ทุเรียนที่เป็นโรคกันเนี่ย100 พี่ลองไปจิ้มโคนดูได้เลยไปลองไปตรวจดูได้เลยค่าดินใช่ครับดินมันเอื้อในการระบาดดินเป็นกรดหนักใช่ครับใช่เชื้อเข้าทำลายแอร์ใช้มา 4-5 ปีเนี่ยมีปัญหาเรื่องของต้นโทรมมีปัญหาในเรื่องของสารตกค้างไปผมทำมากี่ปีพี่ดูไม่ออกเลยว่าทำสารหรือเปล่าทำสารหรือเปล่าจริงเพราะจริงถ้าอาการค้างสารเราจะเห็นเนาะข้อมันจะสั้นอีกเรื่องที่เข้ามาพบแอร์เนี่ยแอร์ถือว่าเป็นชาวสวนมีประสบการณ์แต่เป็นคนรุ่นใหม่สมัยใหม่เลยคือความคิดนะเราเหมือนแม่ทัพพี่รู้เขารู้เราเรารู้อากาศก่อนเราก็โอกาสที่ชัยชนะที่เป็นของเราค่อนข้างมากเนื่องจากที่เราคุยตั้งแต่ต้นเลยรายการเนี่ยว่าเอาละฝ่าวิกฤตอากาศแปรปรวนจะใช้อะไรช่วยเนี่ยนอกจากพวกปุ๋ยยาแล้วเนี่ย
การพยากรณ์อากาศรู้ล่วงหน้าในการใช้เนี่ยการป้องกันก็สำคัญ เป็นมารักษาค่าใช้จ่ายสูงกว่าเสียหายไปแล้ว ครับ รู้ล่วงหน้ารู้เขารู้เราไงรู้ล่วงหน้าป้องกัน มัน ดีกว่า อันเนี้ยพี่ถ้าย้อนไปมันจะถ้ามีสถานีอากาศเนี่ย ครับสถานี มันจะย้อนไป อากาศ ถึงว่าบริเวณใกล้เคียงเนี่ยได้ประโยชน์ตรงไหน อ๋อ ผมจะบินโดรน ใช่ใช่ ต้องรู้ทิศทางลมก่อนนะครับ ว่า ใช่ ลมแรงไหม ใช่ เนี่ยมันสามารถถ้าเราตอบโจทย์ได้ตรงนี้ ครั มั บ นสามารถจะแม่นยำแล้วก็ ใช่ นั่นเลย อ่ะวันนี้รบกวนเวลาแอร์พอสมควรงั้นสรุปหนึ่งเราได้อะไรวันนี้นะสูตรของอะไรฝ่าวิกฤตอากาศ โดรน นะครับสองความแม่นยำของเทอร์โมมิเตอร์แล้วก็ใช้ออร่าบูเป็นตัวกำหนดการออกดอก ครับ นะสามไอ้เรื่องหนามจีบผิวแตก ผู้ต้องหามี1 2 3แอร์บอกว่าเดี๋ยวขอเวลาผู้ต้องหาที่1ทุกคนยอมรับคือเพี้ยไฟเนาะ2 3เรื่องอากาศเรื่องตัวอื่นเนี่ยอาจจะแอร์บอกว่าเดี๋ยวมีคำตอบแน่ เราจบได้สุดท้ายก็คือแอร์เนี่ยเป็นคนที่สนใจในเรื่องของอากาศเพราะแอร์พูดได้ดีมากว่ารู้เขารู้เราไงเราก็ลบชนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ล่วงหน้าในเรื่องของอากาศเราก็สามารถป้องกันได้นะครับในวันนี้คิวแม็กขอขอบคุณมากครับพี่แอร์ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่